อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับการทำโครงหลังคาแล้วก็การมุงหลังคาเมทัลชีทนะครับสำหรับบ้านทรงโมเดิร์นนะครับก็ทำประมาณนี้นะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างบ้านนะครับต่อจากคราวที่แล้วเราพูดถึง EP ที่8นะครับก็คือเรื่องของการจับเสียมการฉาบผนังแล้วก็การเทพื้นรอบๆบ้านนะครับก็หลังจากที่จับเสียมฉาบผนังเสร็จนะครับเราก็มาต่อด้วย EP ที่9นะครับก็เป็นเรื่องของการทำโครงหลังคาแล้วก็การมุงหลังคานะครับซึ่งบ้านที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับก็เป็นบ้านหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับแล้วก็มุงด้วยเมทัลชีทนะครับโครงหลังคาเนี่ยเราจะทำก่อนหรือทำหลังก่อบล็อกก่อฉาบผนังก็ได้นะครับเพราะว่าโครงหลังคาเนี่ยมันอยู่ส่วนข้างบนนะโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับก็หลังจากที่หล่อเสาเสร็จนะครับอันดับแรกก็คือเราต้องหาระดับน้ำก่อนนะครับอย่างบ้านหลังเนี่ยเสาตรงนี้จะมีมาร์กดินสอสีดำๆไว้ตรงกลางเสานะครับเสาทุกต้นจะหาระดับน้ำไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูแบบบ้านนะครับอย่างบ้านหลังนี้ก็คือจากพื้นสูงขึ้นมาตรงข้างบนนี้นะครับตรงหัวเสาจะสูง 3.5 เมตรนะครับเราก็ทำการวัดจากข้างล่างขึ้นมาบนนี้นะครับ 3.5 เมตรนะครับตามแบบนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมเหล็กหัวเสานะครับเชื่อมเหล็กหัวเสาแบบนี้นะครับซึ่งเหล็กหัวเสาแบบนี้ใครจะใช้เหล็กทำแบบหัวเสาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใช้แผ่นเพลทก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าใช้แผ่นเพลทเนี่ยมันจะดีกว่าตรงที่พื้นหัวเสามันจะเรียบนะครับเวลาเอาตัวอาเสมาวางเนี่ยมันจะวางทาบได้แนบสนิทกับหัวเสานะครับแล้วก็การเชื่อมมันก็จะง่ายนะครับแล้วก็นั่งบนหัวเสาได้อย่างมั่นคงกว่านี้นะครับอันนี้ก็โอเคมั่นคงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะยังไม่เต็มที่นะครับแต่บ้านหลังนี้นะครับช่างเขาก็ไม่วางเพลทหัวเสานะครับเขาก็จะเอาเหล็กเนี่ยตัดเหล็กเส้นประมาณ 20-30 เซนพอดีกับหัวเสาเอามาเชื่อมเลยนะครับพอหลังจากที่เชื่อมตัวแรกที่เป็นตัวหลักตัวนี้ได้นะครับก็ทำการวัดตัวต่อไปนะครับก็คือวัดจากระดับน้ำตรงเนี้ยขึ้นไปนะครับให้เท่ากับระดับน้ำตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็วัดขึ้นไปให้ได้ระดับเดียวกันให้หมดนะครับหลังจากที่ทำหัวเสาเสร็จนะครับก็ทำการเชื่อมนะครับทุกตัวที่เชื่อมอย่างเงี้ยต้องวัดระดับน้ำตลอดเวลานะครับเพื่อให้มันไม่เอียงซ้ายเอียงขวาหน้าหลังนะครับเวลาวางอาเสนะครับอาเสมาพาดหัวเสามันจะได้ฉากได้ดิ่งนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อเลยนะครับเชื่อมให้หมดเสาทุกตัวนะครับอันดับที่3นะครับก็ทำการตั้งอาเสนะครับตั้งอาเสบนหัวเสาเนี่ยก่อนอื่นเลยก็คือต้องวัดความยาวระหว่างเสาตรงนี้จนถึงเสาตรงนี้เท่าไหร่นะครับวิธีวัดนะครับแนะนำให้วัดจากข้างบนหัวเสานะครับเพราะว่าถ้าวัดที่ตีนเสานะครับบางทีข้างล่างนี่อาจจะไม่เท่าข้างบนนะครับบางทีข้างบนอาจจะกว้างกว่าหรือว่าอาจจะแคบกว่านะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาหล่อเสาเนี่ยเสาอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึงนะครับประมาณ1-2 เซนนะครับจริงๆเอียงนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่าให้เอียงมากนะครับมันจะเสียศูนย์นะครับก็ให้วัดข้างบนนะครับทำการวัดข้างบนนี้เลยนะครับพอหลังจากวัดเสร็จนะครับก็ทำการตัดเหล็กนะครับเอาเหล็กอาเสมาตัดนะครับถ้าเกิดว่าเหล็กมันยาวเกินไปก็ตัดออกมาแต่ถ้าว่าเหล็กสั้นเกินไปก็ทำการเชื่อมต่อเหล็กนะครับก็ทำการเชื่อมต่อเหล็กให้มันยาวตามความยาวของเสาเชื่อมเสร็จแล้วก็เอาขึ้นพาดไปบนหัวเสาเลยนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับเชื่อมยึดไว้นะครับเชื่อมให้แน่นระดับหนึ่งนะครับเชื่อมตัวนี้เสร็จก็ทำการเชื่อมตัวต่อไปนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมอาเสตัวต่อไปนะครับหลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็อันดับต่อไปก็คือการต่อด่างขึ้นไปนะครับโดยตัวด่างเนี่ยเราจะต้องดูจากแบบนะครับเราดูแบบในแบบว่าตัวด่างนี่มันสูงเท่าไหร่นะครับอย่างในแบบของบ้านหลังนี้นะครับตัวด่างมันจะสูงอยู่ที่1 เมตร 50 เซนนะครับตัวด่างคือตัวนี้นะครับ1 เมตร 50 เซนนะครับก็
ทำการตัดตัวด่างตัวนี้นะครับขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ทำการหาดิ่งนะครับพอหาดิ่งได้แล้วก็เอาเหล็กมาเชื่อมยึดไว้นะครับการไม่ให้มันโยกไปข้างหน้าข้างหลังนะครับแล้วก็ยึดด้านนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันโยกไปทางซ้ายทางขวานะครับแล้วก็ดิ่งเนี่ยสำคัญมากนะครับอย่าให้มันเอียงเลยนะครับตัวด่างตัวนี้เสร็จก็จับด่างตัวต่อไปนะครับตัวด่างตัวต่อไปก็เหมือนกันพอได้ระดับแล้วก็เอาเหล็กมาจับยึดเชื่อมยึดไว้นะครับยึดไว้แล้วก็เชื่อมให้มันยึดตัวอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าให้พยายามให้ค่อนข้างแข็งแรงนะเพราะว่าอันนี้เป็นฐานของโครงหลังคาด้านบนนะครับหลังจากยึดเสร็จนะครับก็ทำการเอาอาเสตัวที่วางบนด่างนะครับมาวางเลยนะครับมาวางเสร็จแล้วก็เชื่อมยึดนะครับอาเสตัวข้างหน้าเสร็จนะครับก็มาวางอาเสตัวด้านหลังนะครับวางเสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับเชื่อมให้มันแน่นนะครับหลังจากเชื่อมเสร็จนะครับก็ทำการดึงเชือกนะครับโดยดึงเชือกตรงนี้นะครับมาจนถึงบนนี้นะครับดึงเชือกไปนะครับดึงเชือกอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการวางด่างนะครับด่างที่อยู่บนหัวเสาตรงนี้ทำการวางด่างตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีเสาอีกต้นหนึ่งก็พอวางด่างตรงนี้เสร็จนะครับก็ทำการวางอาเสตัวนี้นะครับมาพาดตรงนี้นะครับอาเสตัวนี้นะตรงนี้มันก็จะได้เป็นแนวตรงเวลาเอาจันทานมาวางเนี่ยจันทานก็จะได้แนวตรงนี้พอดีนะครับหลังจากที่วางอาเสเสร็จนะครับก็ทำการหาระยะห่างของจันทานนะครับถ้าแบบบ้านของใครที่ไม่มีกำหนดมานะว่าจันทานเนี่ยมันห่างเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องทำการหาระยะห่างระหว่างจันทานนะครับแต่อย่างบ้านหลังเนี่ยคือจันทานตัวเนี้ยห่าง1 เมตรพอดีนะครับก็เราก็ทำตามแบบบ้านเลยนะครับแบบบ้านที่สถาปนิกเขาออกแบบมาแล้วนะครับเราก็ขีดเลยนะครับเรามาร์กเลยนะครับมาร์กไว้บนตัวอาเสตัวนี้นะครับ1 เมตร2 เมตร3 เมตร4 เมตร5 เมตร6 เมตร7 เมตร8 เมตรจนถึง9 เมตรอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านบนนี้ด้วยนะครับหาด้านล่างกับด้านบนนะครับเสร็จแล้วพอหาได้แล้วก็เอาจันทานมาวางตรงนี้เลยนะครับวางทีละตัวทีละตัวนะครับพอวางเสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมด้วยนะครับวางแล้วก็เชื่อมระหว่างตัวอาเสกับตัวจันทานนะครับเชื่อมทุกจุดเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับเชื่อมนะครับเชื่อมจนเสร็จทุกตัวเลยนะครับจนครบหมดแล้วก็ต่อไปก็ทำการหาระยะของแปรนะครับซึ่งในแบบก็เขียนมาแล้วนะครับก็คือแปรก็คือตัวนี้นะครับแปรก็ห่างอยู่ที่1 เมตร 10 เซนนะครับก็ทำการหาระยะของแปรต่อนะครับ1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบนสุดนี้นะครับหาด้านนี้แล้วก็มาร์กด้านนี้ด้วยนะครับมาร์ก2 ด้านเลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการเอาแปรมาวางนะครับถ้าเกิดว่าแปรมันเหล็กมันสั้นก็ต้องทำการต่อเหล็กก่อนขึ้นนะครับก็เอาแปรออกมาเลยนะครับมาวางหลังจากวางแปรเสร็จก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับโครงหลังคานะครับแล้วก็ทำการเชื่อมแปรนะครับเชื่อมตรงแปรตรงนี้เชื่อมตรงนี้เชื่อมตรงนี้นะครับพอหลังจากเชื่อมแปรเสร็จแล้วนะครับก็หน้าตาของโครงหลังคาก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังด้านหน้าก็ทำแปรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ทำการไล่เก็บรายละเอียดของโครงหลังคาทุกจุดนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ช่างเขาทำเนี่ยเขาจะรีบนะครับก็พยายามจะเชื่อมต่อทุกจุดให้มันเป็นโครงอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาไล่เก็บนะครับจุดเชื่อมระหว่างตัวอาเสกับตัวดั้งนะครับก็เชื่อมต่อให้มันดีๆเลยนะครับเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับแล้วก็ดูข้างบนตัวจันทานตัวแปรด้วยเช็คให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับเพราะว่ามันมีเยอะบางทีคนเชื่อมนี่อาจจะลืมบางจุดก็ได้นะครับหลังจากเชื่อมเก็บรายละเอียดเสร็จนะครับก็ทำการตีโครงของไม้ฝาเชอร่านะครับวัดแล้วก็ตัดแล้วก็มาเชื่อมอย่างนี้นะครับบ้านหลังนี้มีโครงตรงไหนบ้างที่จะต้องใส่ไม้ฝาเชอร่าก็ตีโครงไปเลยนะครับตีเสร็จก็เตรียมเมทัลชีทนะครับสำหรับหลังคาเมทัลชีทก็อันนี้แบบนี้คือแบบเป็นบูฉนวนกันร้อนนะครับหรือใครจะไม่บูฉนวนกันร้อนก็ได้นะครับก็ทำการเตรียมไว้แล้วก็เอาขึ้นไปมุงเลยนะครับวิธีมุงนะครับก็คือจะมุงจากด้านซ้ายไปขวานะครับ
แล้วก็ทำการมุงเลยนะครับมุงแล้วก็ยิงสกรูเข้าไปเลยนะครับสกรูที่ใช้ยิงมุงหลังคาก็เป็นสกรูแบบนี้นะครับยิงทะลุกับแปรโครงเหล็กกรอง2 นิ้วซึ่งบนหัวมันจะมีลูกยางอยู่ตรงนี้นะครับเวลายิงเข้าไปแล้วมันจะมีลูกยางแบบเนี้ยฝนตกลงมาน้ำก็จะไม่ซึมไปนะครับลูกยางเนี่ยจะกันไม่ให้น้ำเข้าไปได้นะครับแล้วก็เวลายิงก็ยิงตัวเว้นตัวอย่างนี้นะครับตัวนี้แล้วก็เว้นตัวหนึ่งแล้วก็ยิงตัวหนึ่งเว้นตัวหนึ่งยิงตัวหนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากยิงจนถึงแผ่นสุดท้ายนะครับแผ่นสุดท้ายถ้าใครที่คำนวณได้ไม่แม่นก็อาจจะเอามาซ้อนกับตัวนี้หรือว่าบางทีอาจจะเลยมานิดนึงก็จำเป็นต้องตัดทิ้งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับช่างเขาก็จะทำการตัดตรงนี้ทิ้งเพราะว่าแผ่นเมทัลชีทจะพอดีกับขอบตรงนี้นะครับแต่บางคนอาจจะเลยมานิดนึงก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาครอบข้างปิดเข้าไปก็จะดูเรียบร้อยดีนะครับหลังจากตัดตรงนี้เสร็จก็ทำการทาสีด้วยนะครับผมลืมบอกไปว่าสีเนี่ยต้องทาก่อนจะมุงหลังคานะครับสีกันสนิมนะครับรอยเชื่อมทุกจุดต้องทานะครับหลังจากมุงหลังคาเสร็จก็ทำการปิดไม้ฝาเชื้อราใต้โครงหลังคานะครับปิดให้เรียบร้อยนะครับปิดทุกจุดรอบๆหลังคาให้หมดเลยนะครับสำหรับสกรูที่ใช้ยิงไม้ฝาเชื้อรานะครับก็เป็นสกรูลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ยิงตามโครงเหล็กที่เชื่อมไว้นะครับส่วนตรงช่องว่างระหว่างหลังคา2 ระดับนะครับก็ต้องเอาแผ่นครอบมุมนะครับมาปิดด้วยนะครับแผ่นครอบมุมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเป็นมุมที่เป็นแบบนี้ก็ต้องตัดเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้ามุมข้างๆก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้แค่เอามาวางอย่างนี้แล้วก็เอาแผ่นไม้ฝามาปิดแล้วก็ยิงสกรูเข้าไปเลยนะครับหลังจากอันนี้เสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการติดไม้เชิงชายนะครับวิธีติดไม้เชิงชายนะครับก็คืออย่างบ้านหลังนี้คือตัดเหล็กกรองขนาด2x2 นิ้วนะครับก็เอามาแปะกับจันทานนะครับแล้วก็หาดิ่งนะครับให้ได้ดิ่งนะครับพอได้ดิ่งแล้วก็ทำการเชื่อมยึดเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไม้เชิงชายมาปิดด้านหน้าของเชิงชายแบบนี้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งคือเราตัดแบบนี้แล้วก็ตัดแผ่นมาปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้เชิงชายมาปิดตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับเสร็จแล้วเราก็มายิงด้านข้างของตัวบ้านนะครับก็ทำการปิดแล้วก็ยิงสกรูเข้ากับตัวจันทานเลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการใส่แผ่นครอบนะครับแผ่นครอบเอาแผ่นครอบปิดเข้าไปบนหลังคาแล้วก็ยิงข้างบนนี้นะครับทำการเดี๋ยวเอา2 แผ่นนี้มาประกบกันแล้วก็ยิงสกรูบนนี้นะครับ1 ตัวนะครับเสร็จแล้วก็ยิงข้างๆนี้นะครับทุกๆประมาณ 40-50 เซนนะครับหลังจากเอาแผ่นครอบไปมุงเสร็จนะครับหน้าตาโครงหลังคาก็ได้จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับการทำโครงหลังคาแล้วก็การมุงหลังคาเมทัลชีทนะครับสำหรับบ้านทรงโมเดิร์นนะครับก็ทำประมาณนี้นะครับรายละเอียดในปลีกย่อยเทคนิคต่างๆเนี่ยช่างแต่ละคนเขาก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับแต่ว่าโครงหลังคาหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังมุงหลังคาบ้านทรงโมเดิร์นนะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ